เจอกันอีกแล้วค่ะเจอกันกับก้อยอีกแล้วทางช่องวารุณีชาแนลนะคะช่องแบ่งปันทางด้านการตัดเย็บเสื้อผ้าและการสร้างแพทเทิร์นค่ะวันนี้ก็จะมาแบ่งปันแพทเทิร์นจำสูตรนะคะจำสูตรแบบใส่แบบเป้าสวยไม่ตึงไม่รั้งนะคะวิธีทำไม่ยากนะคะสัดส่วนที่เราจะบวกนะถ้าเราจะทำเป็นเสื้อเข้ารูปจำสูตรเข้ารูปนะก็จะบวกอยู่ที่8เซนนะหน้าอกสะโพกจะบวก4เซนนะคะเอวก็จะบวกอยู่ที่4เซนแต่ถ้าเราจะทำเป็นตัวปล่อยเราก็บวกเยอะอกก็บวกไปสัก10เซนสะโพกก็บวกไปสัก8เซนในส่วนของเอวก็ตีเป็นเส้นตรงลงมาเลยในส่วนของที่เราจะทำเป็นทรงตัวปล่อยนะไม่ทำเข้ารูปแต่ถ้าจะทำเข้ารูปอกก็จะบวกที่8เซนนะคะเอวจะบวกอยู่ที่4เซนเอวจะบวกอยู่ที่4เซนสะโพกจะบวก4เซนเหมือนกันนะคะอันนี้มาเริ่มเลยค่ะจะทำเป็นทรงตรงนะคะจำสูตรถ้าไม่อยากพอดีอยากให้เข้ารูปมากก็บวกรวมหน่อยก็ได้นะคะแล้วแต่ชอบนะมาเริ่มเลยค่ะวัดจากริมกระดาษตรงนี้นะหน้าตัวเราเนี่ยค่ะวัดออกไปเลยตรงหน้าตัวเราเนี่ยขออนุญาตเก็บแพทเทิร์นแป๊บนึงนะคะดูเยอะแยะไปหมดเลยวัดออกจากหน้าตัวเรานะคะเอาไว้ยื่นเป้าหน้าวัดออกไปก่อน2 นิ้วครึ่งนะคะ2 นิ้วครึ่งขีดเส้นยาวเลยค่ะขีดเส้นยาวลงไปแล้วก็ตรงขึ้นมาเลยนะคะ2 นิ้วครึ่งเราจะเผื่อกระดาษเอาไว้ก่อนนะจากริมกระดาษลงมานะคะมาตรฐาน10เซนนะคะ10เซนขีดเส้นนี้เรียกเส้นกลางหน้านะคะอันนี้เส้นกลางหน้าขีดเส้นยาวไปค่ะเส้นคอจากเส้นคอลงมาเท่ากับเส้นอันนี้จะเป็นเบสิกพื้นฐานการสร้างแบบเสื้อนะคะทำเหมือนเดิมนะแต่ก็จะทำให้เพื่อนๆมือใหม่ที่เพิ่งเข้ามาดูนะถ้าเพื่อนๆที่ทำสร้างเป็นแล้วก็ผ่านไปเนาะจากเส้นคอวัดลงมาเท่ากับยาวหน้าที่เราวัดได้นะคะเท่ากับยาวหน้าที่เราวัดได้ค่ะขีดเส้นจะได้เส้นเอวนะคะเส้นเอววัดลงมา20เซนมาตรฐานนะคะ20เซนมาตรฐาน20เซนแบ่งครึ่ง10เซนนะคะมาตรฐานจากเส้นเอววัดลงมา20เซนมาตรฐานแบ่งครึ่ง10เซนมาตรฐานเส้น10เซนที่เราแบ่งครึ่งเราจะได้เส้นสะโพกบนนะสะโพกเล็กค่ะ20เซนคือเส้นสะโพกล่างนะคะเดี๋ยวเราจะสร้างเสื้อก่อนแล้วเราค่อยว่ากันเรื่องเป้าของกางเกงจำสูตรนะเส้นคอและเส้นเอวแบ่งครึ่งค่ะเราจะได้เส้นอกนะแบ่งครึ่งเลยค่ะเราจะได้เส้นอกตัวนี้จะไม่ตีกรอบเสื้อนะเพราะว่าจะมีเป้าด้านหลังด้วยค่อยว่ากันจากเส้นอกและเส้นคอแบ่งครึ่งเราจะได้เส้นบ่านะคะเส้นอกและเส้นคอนะแบ่งครึ่งค่ะขีดเส้นเราจะได้เส้นบ่าเราจะได้เส้นหลักๆขึ้นมาแล้วนะตีกรอบคอเลยค่ะใช้มาตรฐานเลยนะวัดขึ้นมา7เซนค่ะวัดขึ้นมา7เซนนะคะ7เซนวัดออกไป6เซนครึ่งจากเส้นกลางวัดออกไป6เซนครึ่งค่ะ6เซนครึ่งคอสูง7เซนนะคะมาตรฐานนี่ค่ะตีกรอบคอเลยนี่ค่ะได้แล้วเรียบร้อยเราได้กรอบคอแล้วเส้นคอสูง7เซนแบ่งครึ่ง3เซนครึ่งค่ะ3เซนครึ่งเราแบ่งครึ่งขีดเส้นเราจะได้เส้นไหล่นะคะไหล่หาร2วัดจากจุดกลางเส้นกลางหน้าออกไปเท่ากับเส้นไหล่ที่เราหาร2นะคะเส้นเราไหล่หาร2ได้เท่าไหร่เราวัดออกไปเลยค่ะในกรณีนี้เราจะทำเป็นเสื้อแขนกุดหรือว่าเสื้อมีแขนแล้วแต่เรานะอันนี้ก็จะสร้างแบบพื้นฐานเบสิกขึ้นมาก่อนนะคะทำเบสิกขึ้นมาก่อนจะทำเป็นตัวปล่อยหรือตัวอะไรก็แล้วแต่ถ้าเราจะทำเป็นเสื้อมีเกล็ดทรงจะต้องมีเกล็ดไหลด้วยนะแต่เนี่ยก็จะไม่ทำเกล็ดไหลนะจะทำแบบเป็น
เกล็ดลอยๆนะคะเกล็ดลอยๆจะทำเป้าให้เพื่อนๆดูนะคะไอ้ทรงส่วนต่างๆที่เราสร้างอ่ะในส่วนของเสื้อถ้าอยากให้ทรงสวยนะก็สร้างแบบที่ก้อยพาทำนะที่เก็บตรงโน้นและตรงนี้อย่างที่เคยทำนะอันนี้ก็จะทำแบบคร่าวๆก่อนจะทำเป้าให้เพื่อนๆดูนะคะบ่าหลังบ่าหน้าหาร2ค่ะวัดออกมาเลยค่ะคร่าวๆรอบอกบวก8หาร4นะคะทำหน้าหลังเท่ากันนะบวก8หาร4ได้เท่าไหร่วัดออกไปเลย 8.7 นะคะของเพื่อนๆได้เท่าไหร่ก็วัดออกไปเลยรอบสะโพกนะคะบวก4บวกรวมหาร4บวกรวมบวก4เซนหาร4นะคะแล้วขีดเส้นตรงลงไปเลยแล้วเราจะได้ไปหาชิ้นหลังอันนี้เส้นสะโพกจะวัดห่างออกมาก่อนนะคะก็จะวัดห่างออกมาก่อนวัดคร่าวๆออกมาก่อนตรงนี้เดี๋ยวจะหาเส้นหลังวัดจากจุดของเส้นสะโพกหน้ามาออกมาครึ่งนิ้วนะคะทีนี้ก็จะวัดเส้นสะโพกออกไปเท่ากับอันนี้9 นิ้วครึ่งก็วัดออกไป9 นิ้วครึ่งเลยนี่สะโพกหลังทีนี้เราจะตีเส้นตรงขึ้นไปกลางหลังวัดจากเส้นกลางหน้าจากจุดนี้มาหาจุดนี้เลยว่าเท่าไหร่อันนี้ไม่มีตัวเลขนะของใครก็ของมันนะคะของใครก็ของคนนั้นนะ19 ครึ่งได้แล้วเราจะได้กลางหลังแล้วส่วนที่เหลือเราไว้ยื่นเป้าหลังนะสะโพกนี่คือเส้นสะโพกจาก9 ครึ่งทีนี้เส้นหน้าอกบวก8หาร4เราก็วัดจากเส้นกลางหลังออกมาเลยนะคะ 8.75 ติ๊กทีนี้เราก็ขีดเส้นหาเส้นสะโพกเราจะได้ชิ้นหลังแล้วนะนี่ค่ะจะได้ชิ้นหลังแล้วถ้าเราจะทำเกล็ดอะไรก็ทำไปนะคะบ่าหลังหาร2เลยค่ะ 7.25 ติ๊กเอาไว้ยาวหลังอันนี้จากจุดเส้นเอวนะคะจากจุดเส้นเอววัดขึ้นมาเท่ากับยาวหลังที่เราวัดได้นะคะติ๊กไว้เลยติ๊กไว้แล้วเช็คก่อนนะคะแล้วเช็คก่อนว่าจากเส้นคอขึ้นมาเขาเลยไป5 เซนไหมถ้าเลยเราจะปรับลงมาใช้5 เซนนะคะอันนี้ไม่ถึง5 เซนนะก็ใช้ของยาวหลังของลูกค้าเลยนะคะอันนี้ไม่ถึงนะขีดเส้นฉากออกมาเลยค่ะวัดจากจุดเส้นกลางหลังออกมา7 เซนมาตรฐานเลยนะ7 เซนตีเส้นฉากค่ะจากจุดนี้จากเส้นคอขึ้นมา2 เซนนะคะจากจุดนี้มาจุดนี้2 เซนอันนี้ได้แล้วเรียบร้อยนะคะจากเส้นบ่าเราจะหาเส้นไหล่หลังนะจากเส้นบ่าวัดขึ้นมา7 เซนมาตรฐานก็ว่าได้แล้วติ๊กเอาไว้จากเส้นคอมาหาเส้นคอสูงหลังนะคะให้เราแบ่งครึ่งจากจุดนี้มาจุดนี้เราแบ่งครึ่งนะคะวัดได้เท่าไหร่แล้วเราแบ่งครึ่งนะคะวัดได้เท่าไหร่แล้วเราแบ่งครึ่งนำครึ่งหนึ่งมาวัดจากจุดนี้มาเท่ากับครึ่งหนึ่งนะคะที่เราได้ก็คือเส้นไหล่หลังนะคะเส้นไหล่หลังทีนี้จากเส้นคอสูงหลังคอสูงหน้ามาหาเส้นไหล่เราวัดไม่ชี้ว่ากี่เซนจากจุดนี้มาจุดนี้กี่เซน13 เซนจดไว้แล้วเรานำมาใช้ด้านหลังค่ะจากคอหลังสูงมาตรงนี้13 เซนนะคะทำเหมือนเดิมนะทำเหมือนเดิมค่ะติ๊กไว้เลย13 เซนเราก็ขีดเส้นหาเส้นบ่าโค้งรักแร้เลยค่ะโค้งรักแร้เลยนะคะใช้ไม้บรรทัดยูเคิร์ฟหรือหัวนกแก้วก็ได้แล้วแต่เราที่เรามีนะคะเพื่อนๆจะใช้เป็นแขนเสื้อแขนกุดหรือว่าเสื้อมีแขนเพื่อนๆก็บวกรักแร้ไปนะแขนกุดก็จะบวกอยู่ที่3 เซนนะมีแขนก็บวกไปสัก6 เซนหรือ8 เซนก็ได้อันนี้นะอันนี้ก็จะโค้งแบบคร่าวๆให้ดูแค่นั้นเองนะก็จะไม่ทำอะไรให้ดูเยอะนะก็จะเน้นเรื่องเป้านะคะเน้นเรื่องเป้ากับการยื่นเป้าให้เพื่อนดูอันนี้คือโครงสร้างของเสื้อนะคะโครงสร้างของเสื้อจำสูตรอันนี้เรียบร้อยเราก็วัดอกสูงไว้สักหน่อยนะคะอกสูงอกห่างไว้สักหน่อยอกห่างหาร2นะคะอกห่างหาร2 3ติ๊กไว้ค่ะติ๊กไว้แล้วก็ตีเส้นฉากลงไปเลยนะคะเราจะได้รู้ว่าคือเส้นอกห่างและอกสูงวัดทะแยงจากเส้นคอลงไปเลยค่ะเท่ากับจากจุดนี้มาจุดนี้เท่ากับเราวัดได้เท่าไหร่ก็คือเท่านั้นนะคะเรียบร้อยพอเราสร้างเสร็จอย่าลืมปรับไหล่นะคะอย่าลืมปรับไหล่นะ
ด้านหน้าปรับลงด้านหลังปรับขึ้นในส่วนของเอวแล้วก็ไปคลอดเอวปกติของเรานะคะไปคลอดเอวปกติของเราหารได้เท่าไหร่บวกได้เท่าไหร่แล้วก็ไปหาเกล็ดหาอะไรปกตินะด้านหลังเก็บเอวเข้ามาครึ่งเซนนะคะนี่ค่ะขีดมาก่อนในส่วนของด้านหลังทีนี้เราจะมาหาเส้นเป้ายื่นหน้าเดี๋ยวจะคำเอวโค้งเข้ามาก่อนนะอันนี้ในส่วนของเอวเพื่อนๆบวกไปเลยนะว่าต้องการเท่าไหร่ก็ขออนุญาตหมุนกระดาษนะขออนุญาตหมุนกระดาษนี่ค่ะเดี๋ยวจะโค้งเอวก่อนจะได้แลดูเป็นสัดส่วนหน่อยนี่ค่ะเขาแลดูเป็นรูปเป็นร่างนะคะอันนี้เรียบร้อยนะคะทีนี้เราจะมาหาเส้นเป้าเราได้มาจากไหนในการจ้ำสูตรนะคะที่ก้อยทำแต่ปกติที่เรียนมาเนาะก็จะใช้สะโพกล่างเราหาร20หรือว่าหาร10อะไรก็ประมาณนั้นแต่มันเป็นจ้ำสูตรอ่ะบางทีมันก็ตึงก็รั้งเนาะเราใช้วิธีนั้นมันก็ตึงก็รั้งถ้าตัวไม่ใหญ่มากนะตัวไม่ใหญ่มากปกติมาตรฐานทั่วไปอ่ะนะก็จะวัดจากเส้นสะโพกล่างลงมาจากเส้นสะโพกล่างลงมาคือเส้นเป้าก็จะใช้อยู่ที่5 นิ้วเลยนะที่ก้อยทำทุกครั้งบ่อยๆให้ลูกค้าเนี่ยก็จะวัดจากเส้นสะโพกล่างลงมา5 นิ้วคือเส้นเป้านี่ค่ะคือเส้นเป้าหลังเราก็ขีดฉากลงมาอย่างนี้ก่อนนะอันนี้กลางหลังนะคะเส้นนี้คือเส้นสะโพกหน้าอันนี้สะโพกหลังนะคะวัดจากเส้นสะโพกลงมา5 นิ้วเนี่ยส่วนมากจะว่ามาตรฐานก็ว่าได้นะนอกจากคนที่ตัวสูงเกินจริงๆอ่ะจะไม่เกินนั้นเลยแล้วล่ะคือจำสูตรเขาจะทำอย่างนี้เลยก็จะไม่ใช้แบบว่าหารสะโพกหารเท่านู้นเท่านี้นะมันตึงอ่ะแต่มันก็ทำได้นะแต่ตึงก็ความรู้สึกว่าก็มันตึงพอเราวัดเสร็จลงมาจากเส้นสะโพกลงมา5 นิ้วเราจะได้เส้นเป้าเส้นนี้เรียกเส้นเป้าเราตีเส้นฉากของเส้นสะโพกลงมาเลยค่ะตีมุมฉากลงมาเลยนะนี่ค่ะสะโพกหลังก็เช่นกันนี่ค่ะตีมุมฉากเส้นนี้เราจะเรียกเส้นเป้าเราได้แล้วนะพอเราได้เส้นเป้าเสร็จอันนี้เป็นส่วนของด้านล่างแล้วนะเป็นส่วนของด้านล่างเป้าหน้าเราขีดยาวมาเลยค่ะนี่นะด้านหลังเราก็จะขีดยาวออกไปนะคะเป้าหน้าก็จะยื่นอยู่ที่2 นิ้วนะคะเป้าหน้าก็จะยื่นอยู่ที่2 นิ้วในสัดส่วนที่จะยื่นเป้าหน้าอยู่ที่2 นิ้วในส่วนของสะโพกของลูกค้าตั้งแต่34 นิ้วอ่ะ34 นิ้วถึง40 นิ้วถึง45ก็จะยื่นอยู่ที่2 นิ้วอยู่ที่2 นิ้วคือเส้นเป้ายื่นหน้าก็จะยื่นอยู่ประมาณนี้ค่ะ2 นิ้วเพราะก็เป็นจำสูตรนะคะแล้วก็จากจุดเส้นสะโพกมาหาเส้นเป้าก็จะแบ่งครึ่งประมาณนี้ก็จะโค้งเป้ายื่นหน้าจากจุดนี้มาก็ประมาณ2 เซนครึ่งประมาณ1 นิ้วนะคะนี่ค่ะประมาณ1 นิ้วก็จะโค้งเป้าหน้าจำสูตรส่วนมากเวลาโค้งเป้าก็จะใช้ตรงนี้โค้งนี่ค่ะวางให้เขาได้ระดับนะประมาณนี้นี่ค่ะ2 นิ้วแต่ถ้าสะโพกใหญ่45ขึ้นไปเท่าไหร่ก็จะใช้จะยื่นเป้าหน้าอยู่ที่2 นิ้วครึ่งจะยื่นเป้าหน้าอยู่2 นิ้วครึ่งถ้าสะโพก34นะถึง40 43 44อะไรประมาณนี้ก็ใช้อยู่ที่2 นิ้วครึ่งที่ตัดให้ลูกค้ามาแทบจะไม่มีปัญหาเรื่องเป้าหลังเป้าตึงด้วยซ้ำนะคะตรงจุดนี้ใช้จากจุดนี้มา2 นิ้วนะ2 นิ้วค่ะเป้ายื่นหน้า2 นิ้วอันนี้เราก็จดเอาไว้นะคะจากเส้นเป้ายื่นหน้ากับเส้นสะโพกเป้ายื่นหน้ากับเส้นสะโพกเราจะแบ่งครึ่งนะคะเนี่ยตรงนี้จุดนี้เราจะแบ่งครึ่งวัดดูซิได้เท่าไหร่เราจะแบ่งครึ่งนะคะเราแบ่งครึ่งอันนี้เรียกเส้นกลางหน้าเส้นกลางขาหน้าคือเส้นนำทางเหมือนเราสร้างกางเกงนะคะแล้วเราจะขีดตรงลงไปเลยนะคะเราจะขีดตรงลงไปเลยนี่ค่ะอันนี้สมมติว่าเป็นขายาวนะขายาวก็เอาทำสุดกระดาษเลยนะทำสุดกระดาษเลยนะอันนี้เราก็ตีเส้นฉากลงไปในส่วนของด้านข้างของกางเกงนะอันนี้ชิ้นหน้าอันนี้ชิ้นหลังนะ
อันนี้เรียกเส้นกลางเวลาเราไปวางกางเกงนะอันนี้เรียกเส้นกลางทีนี้เราจะวัดความยาวของกางเกงเราก็เริ่มวัดจากเส้นเอวจากเส้นเอวลงมาเรากำหนดความยาวเท่าไหร่เราวัดจากเส้นเอวลงมาเราวัดลงมาเลยค่ะแล้วก็ถ้าเราจะทำกางเกงเดี๋ยวก็ขออนุญาตหมุนมาด้านนี้นะเพื่อนๆจะได้มองเห็นถ้าเราจะทำกางเกงขาเล็กเราจะต้องวัดเอวเข่ามาด้วยนะคะเอวเข่าเราวัดลงมาเลยเท่าไหร่เราจะได้ทำกางเกงขาเล็กได้เราจะได้กะวัดรอบหัวเข่าเอาไว้วัดรอบปลายขาเอาไว้ว่าเท่าไหร่เราจะได้กะถูกเอวเข่าเราก็วัดมาแล้วก็ขีดเอาไว้นะคะไอ้ตรงในส่วนนี้คือขาจะเป็นขาตรงนะคะขออนุญาตหมุนกระดาษอันนี้ในส่วนของเป้าด้านหน้ายื่นนะคะเราจะตีเส้นฉากลงมาเป็นเส้นตรงนะคะตีเส้นตรงลงมาอย่างนี้แล้วในส่วนของกางเกงนะคะถ้าเราอยากได้บานให้เป็นกางเกงกระโปรงแบบเราใส่จั๊มสูทมันจะบานๆหน่อยเราก็ตีบานจากเส้นสะโพกลงมาหาเส้นปลายขาอันนี้มันจะเป็นกางเกงขา4 ส่วนนะคะไม่ได้ยาวแบบที่ในแบบนะก็ไม่ได้ต่อกระดาษให้ดูนะอันนี้ก็จะทำให้ดูคร่าวๆถ้าสมมุติว่าเราอยากได้ให้กางเกงเข้าบานมาเราก็ตีบานจากเส้นสะโพกลงมาปลายจะบานอยู่ที่2 เซนครึ่งถึง3 เซนแล้วตีบานออกมาถ้ากรณีเราอยากได้เส้นตรงเราก็ทำขีดเป็นเส้นตรงแต่อย่าลืมว่าเวลาเราตัดกางเกงขาที่เข้าบานนะด้านในจะต้องเก็บเข้า1 นิ้วนะเก็บเข้าขาด้านในคือส่วนตรงนี้เราจะเก็บเข้ามา1 นิ้วนะคะเราเก็บเข้ามาเลย1 นิ้วเต็มที่ถ้าไม่อยากเก็บเข้าก็คือใช้ได้เส้นตรงนะคะเก็บเข้าจะสวยกว่านะคะเวลาเดินจะได้ไม่ต้องพันแข้งพันขาในส่วนของชิ้นหน้านะคะในกรณีที่เราจะตีบานนะก็จะวัดคร่าวๆเดี๋ยวชิ้นหลังค่อยว่ากันนะคะเป็นจั๊มสูทเราตีบานออกมาเราจะทำเป็นกางเกงกระโปรงยาวลงมาแล้วก็ตีบานเป็นทรงเอลงมาด้านล่างเลยนะคะอันนี้ด้านหน้าเสร็จแล้วนะทีนี้ในส่วนของด้านหลังเราจะยื่นเป้าหลังแล้วนะเราจะยื่นเป้าหลังแล้วนะเส้นกลางหลังเราตีตรงลงมาเลยนะคะตีตรงลงมาเลยตีตรงลงมาเลยเส้นเป้าหลังเราจะยื่นเท่าไหร่ด้านหน้าเรายื่นไปเท่าไหร่เราจะยื่นเป้าหลังอีกเท่าตัว2 นิ้วเรายื่นไป2 นิ้วด้านหลังจะต้องยื่นไป4 นิ้วถูกต้องไหมคะถ้าสมมุติว่าเรายื่นเป้าหน้า2 นิ้วด้านหลังเราจะยื่นไป4 นิ้วจากเส้นกลางหลังคือเส้นเป้ายื่นหลังนะคะนี่ค่ะถ้าสมมุติว่าข้างหน้าเรายื่นไป2 นิ้วครึ่งด้านหลังเราก็จะยื่น5 นิ้วเราจะยื่นออกไปอีก1 เท่าตัวนะคะจากจุดนี้มาจุดนี้4 นิ้วข้างหน้าคือยื่นมา2 นิ้วนะคะเป้าหลังยื่นหลังเราจะยื่นมา4 นิ้วแล้วก็จุดเอาไว้ในส่วนของชิ้นหลังนะคะก็จะขีดลงมาประมาณครึ่งเซนเนี่ยประมาณไม่ถึงครึ่งนิ้วดีอะประมาณนี้เนี่ยเราจะตีเข้าทะแยงลงไปอย่างนี้จากเส้นสะโพกล่างมาหาเส้นเป้าเราก็จะแบ่งครึ่งนี่ค่ะตีเส้นฉากเอาไว้เราจะโค้งเป้าใช้ไม้บรรทัดยูเคิร์ฟเลยนะคะวางให้ได้ระดับนี่ค่ะเราจะวางเข้าให้ได้ระดับแล้วเราค่อยโค้งเป้าสูตรนี้อาจจะสวยนะเขาจะไม่ตึงวางไว้อย่างนี้เลยค่ะให้เขาเอียงลงมาหน่อยเพราะว่าจะได้ไม่เวลาใส่จะได้ไม่ต้องเข้าวินนะคะนี่ค่ะจากจุดนี้มาจุดนี้นะคะ4 เซนนะคะจากจุดนี้มา4 เซนนะด้านหน้า2 เซนครึ่งนะคะจากจุดของด้านหลังจั๊มจุดด้านหลังประมาณ4 เซนนะคะจากจุดทะแยงอันนี้ด้านหลังเราได้แล้วเราก็จะขีดเส้นตรงลงไปนะคะในส่วนของขาด้านหลังด้านหน้าเราขีดออกไปเท่าไหร่ด้านหลังเราก็จะขีดออกไปเท่านั้นเส้นเขาก็จะเกยกันอย่างนี้แล้วเราค่อยไปลอกกระดาษใส่นะคะค่อยไปลอกกระดาษใส่เป็นขากางเกงนะคะตรงเส้นนี้
เราก็ขีดตรงลงไปเลยนะคะเส้นฉากของด้านหลังนะคะขีดตรงลงไปเราก็เก็บเข้ามา1 นิ้วนะคะเก็บเข้าไป1 นิ้วนี่ค่ะเราก็จะได้ขากางเกงแต่ถ้าในกรณีที่เราทำเป็นกางเกงขายาวเราไม่ต้องการขาบานมากเราต้องการขากระบอกใหญ่กระบอกเล็กขาเราวัดรอบขาเรามาเลยอันนี้สมมุติว่าเป็นขาด้านล่างยาวที่สุดแล้วนะยาวสุดนะก็จะกะให้ดูเรากำหนดขาปลายขาด้านล่างเราทำเป็นจ้ำสูตรขายาวนะคะเราต้องการขากว้างแค่นี้สมมุติว่า18 นิ้วรวมเรียบร้อย18 นิ้วจะไม่ต้องการขาใหญ่มาก18 นิ้ว18 นิ้วเราก็แบ่งครึ่งนะคะ18 นิ้วเราแบ่งครึ่งก็จะได้อยู่ที่9 นิ้วถูกต้องไหมคะทำเหมือนกางเกง9 นิ้วด้านหน้าเราจะลบออกไป1 นิ้วจะเหลือ8 นิ้วเราก็ใช้เส้นกลางตรงนี้นะคะ8 นิ้ววัดออกไปข้างละ4 นิ้วถึงตรงไหนเราก็ติ๊กเลยถึงตรงไหนเราก็ติ๊กเลยนะคะถึงตรงไหนเราก็ติ๊กเลยนี่คือเส้นกลางเราก็ขีดเส้นระหว่างเส้นเป้าใช้ไม้บรรทัดโค้งนะคะทำเหมือนกางเกงเลยนะคะใช้ไม้บรรทัดโค้งเนี่ยขีดเส้นหาเส้นปลายขานะคะขีดเส้นหาเส้นปลายขาเลยนี่ค่ะทีนี้พอด้านหลังก็เช่นกันระหว่างเส้นสะโพกมาหาเส้นเป้ายื่นหลังให้แบ่งครึ่งระหว่างเส้นสะโพกและเส้นเป้ายื่นหลังให้แบ่งครึ่งนะคะเราจะหาเส้นกลางนี่ค่ะเราได้เส้นกลางหลังนะคะขาของเรา18 นิ้วถูกต้องไหมคะสมมติว่านี่เป็นขายาวนะขาของเรา18 นิ้วเราแบ่งครึ่งได้9ด้านหน้าเราลบไป1ถูกไหมด้านหลังเราจะต้องบวกนะคะต้องบวก9 นิ้วแบ่งครึ่ง9 นิ้วเราบวกไปอีก1ก็จะเป็น10 นิ้ว10 นิ้วเราก็แบ่งครึ่งจากเส้นกลางออกข้างละ5 นิ้วนะคะข้างละ5 นิ้วจากจุดนี้ไป5 นิ้วจากจุดนี้มา5 นิ้วนะคะนี่ค่ะแล้วก็ขีดเส้นเลยโค้งใช้ไม้บรรทัดโค้งเลยนะคะในกรณีที่เราจะใช้เป็นขากระบอกนะคะไม่ใช่ขาตรงแบบทรง A ประมาณนั้นแล้วก็ขีดลงไปอย่าลืมวัดเข่ามาด้วยนะคะเราจะได้ไล่มาตั้งแต่เส้นเข่านะคะเราก็จะได้เส้นขากางเกงที่ว่าขาเล็กไม่ต้องเป็นขาบานหรือขาตรงอันนี้ในกรณีที่เราทำเป็นเกงขายาวนะอันนี้ก็ทำให้ดูในตรงกระดาษสั้นไม่ได้ต่อกระดาษให้ดูนะอันนี้ก็ทำให้ดูคร่าวๆคือเราวัดจากเอวเข่าลงมาเท่าไหร่เราก็กะเส้นเข่าไว้แล้วเราวัดรอบเข่าเราเอาไว้ด้วยนะคะแล้วเราก็วัดแบ่งครึ่งอย่างที่ก้อยบอกด้านหน้าเราจะลบ1 นิ้วด้านหลังเราจะบวกไป1 นิ้วนะคะก็บวกอย่างที่ก้อยบอกให้แบ่งคนละครึ่งอย่างนี้นะคะอันนี้ไม่งงนะจำสูตรเสร็จแล้วนะคะเพื่อนๆขางงกันไหมไม่งงนะในกรณีที่เราจะทำเป็นซิปหลังซิปก็จะอยู่ในเส้นที่ของสะโพกนี่ค่ะในเส้นสะโพกในกรณีซิปหลังนะเราก็จะตัดออกไปแต่ถ้ากรณีเราไม่เอาซิปหลังเราจะทำเป็นกระดุมหน้าตรงนี้เป็นเส้นกลางหลังก็จะบอกว่าเส้นกลางหลังอันนี้เส้นสะโพกตรงนี้เราจะต้องยื่นสาบออกมาแล้วนะคะยื่นสาบออกไปแล้วนี่ค่ะเผื่อเกยติดกระดุม2 เซนครึ่งเราจะใช้เส้นนี้นะคะนี่ค่ะเราจะทำเป็นคอเชิ้ตคออะไรก็แล้วแต่เราแล้วนะคะเราจะทำเป็นคอเชิ้ตคออะไรก็แล้วแต่เราก็จะมาเกยติดตรงถึงเส้นสะโพกทุกอย่างจะอยู่ที่เส้นสะโพกนะคะไม่ว่าจะเป็นซิปหลังหรือกระดุมหน้าทุกอย่างจะเกยติดตรงนี้อันนี้เป็นเส้นกระดุมหน้าถ้าเราจะทำเป็นกระดุมนะนี่ค่ะเป็นกระดุมนี่ก็คือเส้นเป้าอันนี้ไม่งงนะคะในกรณีที่เรายื่นเป้าเดี๋ยวก็จะบอกอีกทีนะเส้นเป้าได้มาจากไหนเส้นเป้าวัดลงมาจากเส้นสะโพกใหญ่ลงมา5 นิ้วขีดเส้นยาวไปเลยค่ะเท่ากับเส้นเป้ายื่นหน้าถ้าสะโพกเรา34 ถึง 40กว่าเนี่ยไม่ถึง45ดีหรืออะไรเงี้ยให้ยื่นอยู่ที่2 นิ้วครึ่งเป้ายื่นหน้า2 นิ้วค่ะโทษทีให้ยื่นอยู่ที่2 นิ้วนะคะ
ให้ยื่นอยู่ที่2 นิ้วเรายื่นเป้าหน้า2 นิ้วเป้าหลังเราจะยื่นเท่ากับ1เท่าของอีก1เท่าของด้านหน้าก็คือ4 นิ้ววัดจากจุดนี้มา4 นิ้วแต่ถ้าสะโพกใหญ่ให้ยื่นเป้าหน้า2 นิ้วครึ่งเป้ายื่นหน้า2 นิ้วครึ่งแล้วเป้ายื่นหลังก็จะเป็น5 นิ้วนะคะ1 เท่าตัวนะคะด้านหลังจะต้องยาวกว่าข้างหน้า1 เท่าตัวอันนี้ไม่งงนะเสร็จแล้วนะคะเพื่อนขานะไม่งงเนาะลองทำดูนะคะลองทำดูแบบตัวปล่อยก่อนนะการยื่นเป้าตรงนี้การหาวิธีเป้าแบบนี้ใช้ได้จริงนะที่ก็ทำให้ลูกค้าไม่มีปัญหาเรื่องเป้าหิ้วเรื่องเป้าตึงบางทีจะมีปัญหาเรื่องจำสูตรเอาเลยค่ะอันนี้เสร็จเรียบร้อยแล้วนะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะคะเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีค่ะ